วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนกาแฟหน้าเนยน้ำตาลสูตรเค้กชิฟฟ่อนนุ่มๆปาดหน้าด้วยบัตเตอร์ครีมกาแฟน้ำตาลอร่อยลงตัวจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ค่ะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนอื่นก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจะอบที่อุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปให้มาเตรียมนมกาแฟค่ะใส่ผงกาแฟลงไปในนมร้อนค่ะจากนั้นคนให้เข้ากันแล้วพักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปก็มาแยกไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะเสร็จแล้วต่อไปเราจะมาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนค่ะใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปยกเว้นแป้งและผงฟูก็จะมีน้ำตาลทรายเกลือนมกาแฟและน้ำมันค่ะจะใส่กลิ่นกาแฟหรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปก็ให้เราร่อนแป้งและผงฟูลงไปในส่วนผสมค่ะร่อนแป้งและผงฟูลงไปแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะจากนั้นพักไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะไข่ขาวจำนวน3ฟองเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าค่ะถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำส้มสายชูหรือน้ำมะนาวแทนได้ค่ะต่อไปให้เราทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายให้เราแบ่งใส่จำนวน3ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิค่ะใส่น้ำตาลทรายจนหมดแล้วเราก็ตีไข่ขาวต่อค่ะตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดปลายงองุ้มแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วต่อไปก็ให้เราเปิดสปีดความเร็วต่ำตีต่ออีก30วิเพื่อตัดอากาศค่ะนำไข่ขาวที่ตีได้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ค่ะโดยเราจะตักแบ่งไข่ขาวมาใส่3ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็ให้เราใช้ตะกร้อมือคนตะล่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือค่ะแต่ถ้าใครถนัดจะใช้ไม้พายคนตะล่อมก็สามารถทำได้ค่ะคนตะล่อมไข่ขาวและส่วนผสมของไข่แดงให้เข้ากันจนหมดจากนั้นในขั้นตอนสุดท้ายจะใช้ไม้พายช่วยคนตะล่อมเพื่อให้การคนผสมสามารถคนผสมได้เร็วขึ้นแล้วก็ทั่วถึงค่ะแต่ทั้งนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะคะเมื่อคนตะล่อมส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็ไปเตรียมพิมพ์ค่ะจะใส่เป็นพิมพ์7x7 นิ้วสูง2นิ้วค่ะทาเนยด้านล่างและวางกระดาษรองอบทับลงไปจากนั้นเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปในพิมพ์ค่ะสูตรนี้สามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะเมื่อใส่ส่วนผสมลงไปหมดแล้วก็ให้เราใช้ไม้สะอาดคนเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นเคาะเบาๆกับโต๊ะหรือเคาะที่ก้นพิมพ์เพื่อเป็นการไล่อากาศอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะระยะเวลาจะใช้เวลา25นาทีขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะเมื่อเค้กสุกแล้วนำออกจากเตาเคาะเบาๆกับโต๊ะ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเสร็จตัวจากนั้นพักเขาไว้ให้เย็นค่ะระหว่างนี้เราไปทำบัตเตอร์ครีมค่ะขั้นตอนแรกให้เราผสมผงกาแฟกับน้ำร้อนค่ะแล้วพักไว้ให้เย็นต่อไปเรามาตีเนยค่ะจะใส่เป็นเนยสดรสจืดเป็นเนยที่มีความเย็นและมีความอ่อนตัวไม่นิ่มเกินไปและไม่แข็งนะคะจะตีด้วยหัวตีแบบตะกร้อค่ะถ้าแข็งเกินไปอาจจะทำให้หัวตะกร้อหักนะคะตีเนยด้วยสปีดความเร็วสูง
ตีไปประมาณ2 นาที จากนั้นจะหยุดเครื่องค่ะ แล้วก็ปาดโถ ปาดให้ทั่วโถนะคะ ให้ลึกไปถึงก้นโถค่ะ จากนั้นเปิดสปีดความเร็วสูง ตีต่ออีกประมาณ10 นาที หรือจนกระทั่งเนยขึ้นฟูเป็น2 เท่า และมีลักษณะเป็นสีขาวหรือสีครีมอ่อนค่ะพอครบ10 นาทีเนยที่ได้จะมีลักษณะฟูแล้วก็เบาแบบนี้นะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วก็ให้เราปาดโถค่ะต่อไปเราก็จะใส่นมข้นหวานค่ะใส่นมข้นหวานลงไปจากนั้นใส่น้ำกาแฟที่เราผสมไว้ในขั้นตอนแรกค่ะน้ำกาแฟจะต้องเย็นแล้วนะคะถ้าใส่ตอนร้อนเขาอาจจะละลายค่ะตามด้วยเกลือและกลิ่นกาแฟค่ะกลิ่นกาแฟใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันประมาณ2 นาทีค่ะเมื่อครบ2 นาทีก็ให้เราหยุดเครื่องและปาดโถค่ะต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะเปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันใช้เวลา1 นาทีค่ะเมื่อครบ1 นาทีบัตเตอร์ครีมกาแฟน้ำตาลของเราก็เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรานำไปปาดเค้กได้เลยนะคะเค้กชิฟฟ่อนกาแฟที่เราทำไว้แล้วก็พักไว้จนเย็นแล้วนะคะนำออกจากพิมพ์ดึงกระดาษไขออกค่ะจากนั้นค่ะนำบัตเตอร์ครีมกาแฟน้ำตาลมาปาดบนเค้กได้เลยค่ะบัตเตอร์ครีมกาแฟสูตรนี้หอมอร่อยจะปาดหนาๆเลยนะคะวิธีปาดก็ใช้สปาตูล่าปาดบนหน้าเค้กให้เรียบแล้วก็ปาดด้านข้างเก็บด้านข้างเข้ามาให้เรียบค่ะจากนั้นค่ะจะใช้ซ่อมทำลายนะคะหรือเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นไพ่ที่เป็นลายหยักใช้ทำลายก็ได้ค่ะวันนี้จะชวนทำแบบง่ายๆนะคะสำหรับคนที่ไม่มีไพ่สำหรับทำลายก็สามารถใช้ช้อนส้อมทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะแต่งลายเสร็จแล้วเราก็มาตัดขอบค่ะจะตัดขอบออกทั้ง4 ด้านเพื่อความสวยงามนะคะจากนั้นก็ตัดแบ่งเค้กได้เลยค่ะวันนี้จะตัดแบ่งออกเป็นทั้งหมด16 ชิ้นค่ะเนื้อเค้กมีความนุ่มนะคะตัดง่ายมากค่ะเนื่องจากบัตเตอร์ครีมเป็นบัตเตอร์ครีมเนยสดนะคะในขณะที่เพื่อนๆทำแนะนำให้ทำในห้องที่อุณหภูมิไม่ร้อนจัดนะคะไม่อย่างนั้นเนื้อครีมอาจจะละลายค่ะตัดเสร็จแล้วเราก็มาชิมกันเลยค่ะเนื้อเค้กมีความนุ่มมากๆค่ะหอมกลิ่นกาแฟสูตรบัตเตอร์ครีมก็หอมอร่อยไม่เลี่ยนนะคะทานได้เรื่อยๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ